เหล่าเซียนและปีศาจรวมตัวกันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์แห่งโลกมนุษย์วีรบุรุษสงครามจึงต้องถือกำเนิดขึ้นภายหลังจากที่นางปีศาจจิ้งจอกพันปีเข้าครอบงำพระเจ้าแผ่นดินจีนได้แล้วความชั่วช้าของพระเจ้าโจวหวังก็ทำให้เกิดกบฏลุกฮือขึ้นเรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับกับตำนานห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่2วีรบุรุษถือกำเนิดครับณด่านเฉินถังเขตแดนทะเลทางเหนือที่ดูแลโดยแม่ทัพหลี่จิ้งผู้เก่งกาจสามารถเดินทะลุดินโลหะไม้และก็ไฟได้ซึ่งแม่ทัพหลี่จิ้งเนี่ยนะครับเขามีลูกชายอยู่2คนนั่นก็คือมู่จาและจินจาและก็มีภรรยานามว่าฮูหยินอินที่ขณะนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่3อยู่แต่มันก็มีเรื่องประหลาดอยู่ครับเนื่องจากว่าฮูหยินอินนั้นอุ้มท้องยาวนานถึง3 ปีกับ6 เดือนก่อนจะคลอดลูกออกมาเป็นก้อนเนื้อสีแดงกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างน่าประหลาดแล้วจึงปรากฏร่างของทารกเพศชายผิวขาวและก็ผมขาวดั่งหิมะออกมา1 คนและทารกคนนี้นะครับก็เกิดมาพร้อมกับผ้าแพรสีแดงและกำไลทองคำบนข้อมือขวาด้วยแม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องแปลกใจอยู่บ้างแต่แม่ทัพหลี่จิ้งและฮูหยินอินก็ดีใจมากเช่นกันทั้งสองจึงตั้งใจว่าจะเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ให้ดีที่สุดแต่ไม่นานนะครับปรมาจารย์ไท่อีเจิ้นเหริน1 ใน 12 เซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนก็ได้เดินทางลงมาจากเขาเชียนหยวนเพื่อรับเอาเด็กชายไปเป็นลูกศิษย์ของเขาพร้อมกับตั้งชื่อให้เด็กชายว่านาจาเด็กชายผู้นี้จึงได้อยู่กับไท่อีเจิ้นเหรินถูกอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูอย่างดีจนเวลาผ่านไปนานถึง7 ปีนาจาก็เติบใหญ่เป็นเด็กชายที่ทรงพลังและซุกซนที่สุดมีอยู่วันหนึ่งครับนาจาได้ออกไปเล่นน้ำนอกด่านที่ริมแม่น้ำก้าวโค้งพร้อมกับใช้ผ้าแพรแดงของเขาเนี่ยสะบัดเช็ดตัวไปมาจนทำให้แม่น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงและแผ่นดินเบื้องล่างสั่นสะเทือนไปทั่วจนไปรบกวนอ๋าวกวางราชามังกรแห่งท้องทะเลตะวันออกลูกชายของเขานามอ๋าวปิงจึงอาสาขึ้นไปปราบนาจาให้กับพ่อแต่เมื่อมาปะทะฝีมือกับเด็กน้อยแล้วนะครับกลายเป็นว่าอ๋าวปิงดันถูกนาจาสังหารจนตายทำให้ราชามังกรอ๋าวกวางเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นอย่างมากตัดสินใจเดินทางขึ้นมายังด่านเฉินถังในร่างมนุษย์เพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับแม่ทัพหลี่จิ้งได้ฟังและก็เรียกร้องให้นาจาออกมารับผิดชอบความผิดของตัวเองซึ่งนาจาเนี่ยก็ออกมายอมรับความผิดแต่โดยดีนะครับพร้อมกับยื่นเอ็นมังกรของอ๋าวปิ่งให้ดูทำให้ความแค้นของราชามังกรยิ่งทวีคูณขึ้นราชามังกรเนี่ยนะครับปฏิญาณว่าจะขึ้นไปฟ้องร้องต่อเง็กเซียนฮ่องเต้ให้ลงโทษนาจาอย่างสาสมเรื่องนี้เองแหละครับก็ทำให้แม่ทัพหลี่จิ้งโกรธจัดและกังวลใจอย่างมากว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เกินจะรับไหวแต่นาจาเนี่ยก็พยายามปลอบใจทุกคนนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองนาจาตัดสินใจเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ไท่อีเจิ้นเหรินจึงจัดการเขียนยันล่องหนให้กับลูกศิษย์เพื่อให้เขาขึ้นไปขัดขวางราชามังกรที่ประตูคุณธรรมก่อนจะขึ้นสวรรค์และตรงนั้นเองล่ะครับก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างนาจากับราชามังกรการต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดเพราะไฟแห่งความโกรธแค้นแต่ว่านาจาเนี่ยนะครับทุกคนเก่งกาจเกินกว่าเด็กทั่วๆไปมากเขาได้จัดการใช้กำไลทองคำกระแทกใส่จุดสำคัญของราชามังกรแล้วก็จับเอาตัวราชามังกรมาบังคับให้แปลงกายเป็นกิ้งก่าตัวน้อยแล้วกลับไปโชว์ตัวอยู่ที่ด่านเฉินถังด้วยกันเรื่องทั้งหมดนี้แหละครับสร้างความอับอายให้กับราชามังกรอย่างมากและเมื่อราชามังกรอ๋าวกวางกลับไปยังมหาสมุทรแล้วเขาก็ไปขอความช่วยเหลือรวบรวมราชามังกรทั้ง4 คาบสมุทรพากันขึ้นไปฟ้องร้องต่อเง็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์ในทันทีและเหตุการณ์ครั้งนี้แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้หลี่จิ้งต้องลำบากใจอย่างมากนาจาจึงพยายามปลอบใจพ่อว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นก็ตามไท่อีเจิ้นเหรินจะต้องช่วยเหลือได้อย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ทันจะข้ามวันครับนาจาก็ดันไปก่อเรื่องใหม่ขึ้นอีก
เมื่อเขาได้ปีนขึ้นไปยังหอคอยของด่านเฉินถังหยิบเอาธนูวิเศษขึ้นมายิงลูกศรออกไป1 ดอกและศรนั้นเองล่ะครับก็ดันพุ่งไปสังหารสิทธิ์เมฆครามลูกศิษย์ของนางหินผาแห่งเขาโครงกระดูกนางหินผาจึงรีบเหาะมายังด่านเฉินถังเพื่อที่จะเอาเรื่องกับหลี่จิ้งเพราะนางเนี่ยคิดว่าเป็นฝีมือของเขาแม่ทัพหลี่จิ้งเนี่ยนะครับก็เลยพยายามสืบหาคนผิดจนได้รู้ว่านาจาได้ก่อเรื่องขึ้นอีกแล้วและเพื่อจะไม่ให้ชาวเมืองต้องเดือดร้อนแม่ทัพหลี่จิ้งก็ไม่มีทางเลือกครับจำเป็นจะต้องส่งตัวนาจาไปยังเขาโครงกระดูกเพื่อที่จะให้นางหินผาลงโทษตามความเหมาะสมแต่พอไปถึงเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่านาจาดันไปมีเรื่องกับศิษย์อีกคนหนึ่งของนางหินผาจนลูกศิษย์ของนางหมดสติไปทำให้ไฟแค้นของนางหินผายิ่งปะทุขึ้นมาอีกนางหินผาจึงจัดการไล่ฆ่านาจาในทันทีและนาจาเนี่ยก็ไม่ได้คิดกลัวเลยนะครับจัดการตอบโต้โดยการหยิบเอาอาวุธประจำกายของตนเองขึ้นมาต่อสู้แต่ทว่านางหินผานั้นก็สามารถใช้พลังของนางดูดเอาอาวุธทั้งหมดของนาจาไปเก็บไว้ในแขนเสื้อของเธอได้นาจาก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่เหาะหนีไปขอความช่วยเหลือจากไทอีเจินเหรินก่อนจะไปซ่อนตัวอยู่ในสวนท้อให้ไทอีเจินเหรินออกมาเผชิญหน้ากับนางหินผาแทนตนเองไทอีเจินเหรินเนี่ยนะครับก็พยายามเจรจาอย่างเต็มที่แต่มันก็ไม่สำเร็จไทอีเจินเหรินจึงตัดสินใจใช้ฝาครอบอัคคี9 มังกรครอบนางหินผาเอาไว้แล้วก็โยนเธอเข้าไปในกองไฟส่งวิญญาณของเธอไปสู่ความสงบสุขในที่สุดเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วไทอีเจินเหรินก็เก็บผ้าแพรแดงกับกำไลทองคำของนาจาเอาไว้ก่อนเพราะเห็นว่ามันมีอิทธิฤทธิ์มากเกินไปก่อนจะบอกให้นาจากลับไปยังด่านเฉินถังเพื่อไปรับโทษตามที่ชะตาลิขิตไว้เพราะว่าตอนนี้อาวกวางพร้อมด้วยราชามังกรทั้ง4 ทิศได้ขึ้นไปฟ้องร้องต่อเง็กเซียนฮ่องเต้มาเรียบร้อยแล้วเมื่อเห็นทุกคนเดือดร้อนนาจาจึงตระหนักได้ว่าเขาจำเป็นจะต้องรับผิดชอบความโกรธแค้นของอาวกวางเพื่อไม่ให้ชาวเมืองและแม่ของตนต้องเดือดร้อนนาจาเนี่ยนะครับจึงตัดสินใจสังเวยความผิดของตนเองต่อหน้าราชามังกรทั้ง4โดยการหักกระดูกกรีดท้องและขวานไส้ของตนเองออกมาจนสิ้นใจตายราชามังกรอาวกวางเนี่ยรู้สึกพอใจมากที่ได้เห็นนาจารับผิดชอบความผิดของตนเองด้วยการเสียสละชีวิตราชามังกรจึงประกาศให้แม่ทัพหลี่จิ้งและครอบครัวพ้นจากความผิดทุกประการซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงแค่นี้แต่เปล่าเลยครับทุกคนเพราะว่าหลังจากที่นาจาสิ้นลมหายใจไปวิญญาณของเขาก็ได้ล่องลอยไปอยู่ต่อหน้าไทอี้เจินเหรินอาจารย์ไทอี้เจินเหรินจึงช่วยเหลือลูกศิษย์โดยการส่งวิญญาณของนาจาให้ไปเข้าฝันฮูหยินอินเพื่อร้องขอให้ผู้เป็นแม่สร้างศาลขึ้นมาเพื่อบูชาตนเองต่อเนื่องเป็นเวลา3 ปีฮูหยินอินเนี่ยนะครับจึงจัดการแอบสร้างศาลของนาจาขึ้นมาอย่างลับๆโดยไม่ให้แม่ทัพหลี่จิ้งรู้เรื่องเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลี่จิ้งมองว่านาจาเป็นตัวปัญหาเป็นอสูรที่ซุกซนก่อปัญหาให้บ้านเมืองไม่หยุดหย่อนและไม่นานนะครับศาลนาจาก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาบูชาสักการะกันอย่างมากมายจนในที่สุดแม่ทัพหลี่จิ้งก็ได้รู้เรื่องและมาพบกับศาลของนาจาซึ่งแม่ทัพเนี่ยนะครับมองว่าการกระทำเช่นนี้มันช่างงมงายโง่เขลาเขาจึงสั่งการให้ทหารเผาศาลนาจาทิ้งทันทีทำให้วิญญาณของนาจาไม่มีที่สิงสถิตอีกครั้งต้องล่องลอยกลับไปหาไทอี้เจินเหรินแต่ก็โชคดีครับที่ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาอันสมควรแล้วที่นาจาจะได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งไทอี้เจินเหรินจึงสร้างร่างของนาจาขึ้นมาจากดอกบัว2 ดอกและใบบัว3 ใบจัดการท่องคาถาสร้างหมอกควันให้ลอยไปล้อมรอบดอกบัวและใบบัวนั้นไม่นานนาจาร่างใหม่ที่สมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้นทำให้นาจาได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งจากนั้นนะครับไทอี้เจินเหรินก็คืนผ้าแพรแดงและกำไลทองคำให้กับนาจาพร้อมกับมอบทวนปลายอัคคีกงล้อลมไฟและอิฐทองคำให้นาจาได้ใช้เป็นอาวุธประจำตัวด้วยนาจาที่ได้กลับมามีชีวิตก็ดีใจมากรีบขี่กงล้อลมไฟกลับไปยังด่านเฉินถัง
แต่พอนาจาได้ไปเจอกับพ่อเนี่ยนะครับเขาก็เกิดโมโหขึ้นมาหันไปไล่ล่าจะฆ่าพ่อเพราะแค้นใจที่พ่อเนี่ยไปเผาสารของตนทิ้งแม่ทัพหลี่จิ้งที่แม้จะเก่งกาจอยู่ไม่น้อยแต่เขาก็ทำอะไรนาจาไม่ได้เลยนะครับต้องพยายามหลบหนีเข้าป่าไปซึ่งระหว่างทางนั้นเองแหละครับหมูจ้าลูกชายอีกคนนึงก็พยายามมาขัดขวางน้องชายเพื่อจะช่วยพ่อและแม้ว่านาจาจะไม่ได้มีอะไรแค้นเคืองพี่ชายแต่เขาก็ไม่ปราณีจัดการใช้อิฐทองคำฟาดไปที่ท้องของพี่จนสลบแล้วก็ไปไล่ล่าหลี่จิ้งต่อกระทั่งแม่ทัพหลี่จิ้งโชคดีหนีไปเจอกับเหวินซูเทียนจิ๋นเซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนอีกคนหนึ่งเซียนเหวินซูจึงปลดปล่อยเสาพันธนาการมังกรเข้าไปจับตัวนาจาเอาไว้ก่อนจะให้จินจาพี่ชายอีกคนหนึ่งของนาจามาฟาดด้วยไม้เท้าเพื่อเป็นการลงโทษจนกว่านาจาจะสำนึกแล้วจึงปล่อยตัวสองพ่อลูกให้กลับเมืองไปด้วยกันแต่ทว่าทันทีที่ละสายตาจากเซียนเด็กชายที่ยังเคืองใจพ่ออยู่ไม่หายก็จัดการไล่ฆ่าพ่ออีกรอบตอนนั้นเองล่ะครับหลานเติงเต้าเหรินเซียนผู้สูงศักดิ์ก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือโดยการใช้ฝ่ามือตีหลังกระตุ้นพลังของหลี่จิ้งให้แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีทำให้รอบนี้เนี่ยนะครับนาจากลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบสู้พ่อไม่ได้และเขาเนี่ยก็โกรธมากที่เซียนเข้ามาช่วยพ่อนาจาจึงหันไปโจมตีเซียนหลานเติงแทนแต่ทว่านาจาก็ดันถูกเซียนหลานเติงเต้าเหรินใช้เจดีย์สวรรค์ครอบร่างเอาไว้และจุดไฟเผาจนนาจาได้รับความเจ็บปวดจนสุดท้ายนาจาก็ต้องยอมเอ่ยปากขอโทษและก็สัญญาว่าจะไม่ไล่ฆ่าพ่ออีกนาจาก็เลยถูกปล่อยตัวรีบหนีกลับไปหาไท่อีเจินเหรินที่เขาเฉียนหยวนดังเดิมครับแต่เพื่อความชัวร์เนี่ยนะครับเซียนหลานเติงจึงสอนมนต์เจดีย์สวรรค์ให้แก่แม่ทัพหลี่จิ้งเอาไว้เพื่อให้เขาได้ใช้สยบลูกชายหากว่าลูกชายก่อเรื่องขึ้นอีกนอกจากนี้เซียนหลานเติงยังได้เตือนถึงชะตากรรมของราชวงศ์ซางที่กำลังจะล่มสลายให้แก่แม่ทัพหลี่จิ้งได้รู้ไว้และบอกกับเขาว่าต่อแต่นี้ก็ขอให้แม่ทัพหลี่จิ้งเลิกหวังในลาภยศแล้วหันไปเป็นฤาษีอยู่ในหุบเขาเพื่อเฝ้ารอช่วยเหลือพระเจ้าอูปราบพระเจ้าโจวหวังในอนาคตต่อไปซึ่งในขณะที่ความวุ่นวายของราชวงศ์ซางกำลังดำเนินไปอยู่นี้เองแหละครับณตำหนักหยกสุยตาบนยอดเขาคุนหลุนหยวนซื่อเทียนจิ๋นประมุขแห่งลัทธิเต๋าก็ได้ประชุมหารือกับประมุขเจียเต๋าและขงจื้อเพื่อสถาปนาเทวดา365องค์จากดวงวิญญาณมากมายที่กำลังพลีชีพเพื่อการล่มสลายของราชวงศ์ซางแต่ว่าการสถาปนาในครั้งนี้ยังขาดผู้รวบรวมรายชื่อหยวนซื่อเทียนจิ๋นจึงเรียกเจียงจื่อหยาให้มารับหน้าที่นี้เจียงจื่อหยาที่อยู่รับใช้อาจารย์มายาวนานกว่า40ปีแล้วจึงต้องเดินร้องห่มร้องไห้ลงจากเขาคุนหลุนไปเพราะความอาลัยอาวรณ์ที่ต้องจากลากับอาจารย์จนกระทั่งเจียงจื่อหยามาถึงดินแดนมนุษย์เขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากซ่งอี้เหรินพี่น้องร่วมสาบานเศรษฐีใหญ่ในหมู่บ้านซ่งเมืองหลวงเฉาเกอซ่งอี้เหรินเนี่ยก็ยินดีช่วยนะครับและไม่นานหลังจากนั้นซ่งอี้เหรินก็ไปสู่ขอคุณหนูมาลูกสาวในตระกูลดีๆให้มาเป็นภรรยาของเจียงจื่อหยาเพื่อให้เจียงจื่อหยาได้ออกไปเริ่มทำงานต่างๆเพื่อเลี้ยงดูตัวเองและภรรยาต่อไปแต่ไม่ว่าเจียงจื่อหยาจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่รุ่งเลยเพราะมักจะมีเหตุร้ายเข้ามาขัดขวางความเจริญของเขาอยู่เสมอเจียงจื่อหยาจึงต้องคอยแบกหน้าไปปรึกษาซ่งอี้เหรินอยู่ตลอดเวลาแต่ซ่งอี้เหรินเนี่ยก็ไม่เคยบ่นเลยนะครับยังคงเลี้ยงเหล้าปลอบใจเพื่อนอยู่ทุกครั้งที่เขาตกทุกข์ได้ยากจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เจียงจื่อหยาเนี่ยได้เดินไปชมสวนหลังบ้านของเพื่อนเจียงจื่อหยาก็ได้แนะนำให้ซ่งอี้เหรินสร้างหอคอยเอาไว้กลางสวนเพื่อที่จะเสริมฮวงจุ้ยแต่ซ่งอี้เหรินเนี่ยนะครับก็เล่าว่าเขาพยายามที่จะสร้างมันขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่มันก็ถูกไฟไหม้ไปทุกรอบเมื่อเจียงจื่อหยาได้ฟังดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องเหล่านี้มันมีวิญญาณร้ายอยู่เบื้องหลังเจียงจื่อหยาจึงออกปากรับอาสาจะสร้างหอคอยกลางสวนให้กับเพื่อนกระทั่งในค่ำคืนหนึ่งครับขณะที่หอคอยกำลังตั้งเสาไม้และเจียงจื่อหยาก็อยู่ในสวนเพียงลำพังเจียงจื่อหยาก็ได้เห็นดวงไฟวิญญาณ5 ดวงลอยวนไปมาอยู่กลางอากาศ
ซึ่งพวกมันนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้หอคอยถูกไฟไหม้เจียงจือหยาไม่รอช้าหยิบเอาดาบขึ้นมาเรียกสายฟ้าให้ฟาดลงแผ่นดินเพื่อสยบดวงไฟวิญญาณและส่งให้พวกมันไปยังเขาในแคว้นซีฉีเพื่อรอรับใช้ในอนาคตก่อนจะสร้างหอคอยต่อไปได้จนสำเร็จโดยไม่มีใครมาเผามันทิ้งอีกจากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับทำให้ซ่งอี้เหรินตัดสินใจเปิดสำนักดูดวงไว้ที่ประตูทางทิศใต้ของเมืองเฉาเกอเพราะเขาเห็นว่าเจียงจือหยางเนี่ยมีความสามารถทางด้านนี้จริงๆแต่มันก็ใช้เวลานานถึง4 เดือนเลยนะครับกว่าที่เจียงจือหยาจะมีลูกค้าคนแรกและการทำนายดวงชะตาให้กับลูกค้าเพียงรายเดียวของเขานี่เองแหละครับทุกคนมันแม่นยำและครบถ้วนอย่างมากทำให้ในเพียงชั่วข้ามคืนชื่อเสียงของเจียงจือหยาก็โด่งดังไปทั่วและก็ทำให้สำนักดูดวงของเขามีคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนับตั้งแต่นั้นจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งครับปีศาจผีผายกสาวกของเจ้าแม่นีว่าที่หลังจากเธอแอบไปพบกับตาจีในพระราชวังมาแล้วปีศาจผีผายกก็ได้เหาะผ่านมายังสำนักดูดวงแล้วก็เกิดอยากจะรู้ว่าเจียงจือหยาจะแม่นอย่างที่เขาร่ำลือหรือเปล่าปีศาจผีผายกจึงแปลงกายเป็นหญิงงามเข้าไปแทรกแถวเพื่อที่จะให้เจียงจือหยาลองทำนายดวงของเธอดูแต่ทันทีที่เจียงจือหยาจับมือของหญิงงามเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคือปีศาจเจียงจือหยาจึงจับมือของผีผายกเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยปีศาจผีผายกเนี่ยตกใจมากเลยนะครับที่ตัวเองถูกจับได้เธอจึงแกล้งร้องไห้ขอให้คนเข้ามาช่วยจนชาวบ้านแถวนั้นพยายามร้องขอให้เจียงจือหยาหยุดรังแกสาวงามแต่เจียงจือหยาก็ไม่สนขี้ปากของชาวบ้านเขาจัดการหยิบแท่นฝนหมึกขึ้นมาทุบศีรษะของปีศาจผีผายกจนร่างมนุษย์ของนางสิ้นใจตายท่ามกลางสายตาของทุกคนแต่เจียงจือหยาก็ยังคงไม่ยอมปล่อยมือจากร่างนั้นเด็ดขาดการกระทำของเจียงจือหยานี้เองล่ะครับจึงถูกฟ้องร้องต่อเสนาบดีปี่กันทันทีและก็ทำให้เขาถูกควบคุมตัวไปตัดสินคดีพร้อมกับร่างของหญิงสาวต่อหน้าพระเจ้าโจวหวังแต่เจียงจือหยาก็ไม่หวั่นไหวเลยนะครับพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้สังหารคนแต่พยายามจับมือปีศาจเอาไว้เท่านั้นพร้อมกับขอพิสูจน์คำพูดของตัวเองโดยการนำร่างของหญิงสาวไปเผากับไฟซึ่งมันก็แปลกมากที่ร่างนั้นมันไม่ไหม้ไฟเลยแม้แต่น้อยในขณะที่ทุกคนกำลังงงและตกใจเจียงจือหยาก็จัดการพ่นเพลิงสวรรค์ออกมาจากปากไปเผาร่างของหญิงสาวแล้วก็สั่งสายฟ้าให้ฟาดลงมายังร่างนั้นจนสลายไปเหลือก็แต่เพียงร่างของผีผายกขนาดใหญ่ที่กองเป็นเท่าฐานอยู่ต่อหน้าทุกคนพระเจ้าโจวหวังและขุนนางในราชวังเนี่ยต่างก็ตกตะลึงในสิ่งที่เห็นอย่างมากเลยนะครับและก็ยังทึ่งในความสามารถของเจียงจือหยาอย่างมากด้วยมีก็แต่เพียงตาจีเท่านั้นแหละครับทุกคนที่เจ็บปวดใจที่สุดเมื่อเธอต้องนั่งดูผีผายกซึ่งเปรียบเสมือนน้องสาวของตนเองถูกไฟเผาไปต่อหน้าต่อตานางปีศาจจิ้งจอกตาจีจึงคิดจะแก้แค้นเจียงจือหยาให้ได้เพราะฉะนั้นนางปีศาจจิ้งจอกตาจีจึงต้องเก็บเจียงจือหยาเอาไว้ใกล้ๆตัวโดยการแซงทำเป็นชื่นชมเขาแล้วก็ขอให้พระเจ้าโจวหวังแต่งตั้งผู้ที่มีความสามารถคนนี้ให้เป็นขุนนางในวังหลวงเถอะเจียงจือหยาก็เลยได้รับตำแหน่งเป็นรองเสนาบดีคอยดูแลหอดูดาวของเมืองเฉาเกอต่อไปส่วนตาจีเนี่ยนะครับก็แอบใช้อำนาจของนางเก็บชิ้นส่วนบางส่วนของผีผายกที่ยังไม่ถูกเผาไหม้ในกองเพลิงเอามาเก็บไว้ในหอคอยลับซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สามารถโอบรับพลังวิญญาณได้อย่างดีเพื่อรอให้ปีศาจผีผายกสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกครั้งในอีก5 ปีข้างหน้าซึ่งนับตั้งแต่ที่เจียงจือหยาเข้ามาอยู่ในวังหลวงเนี่ยนะครับเขาก็ได้เห็นความโหดร้ายที่เกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งตาจีได้ขอให้พระเจ้าโจวหวังสร้างบ่องูพิษป่าเนื้อและสระสุราขึ้นมาเพื่อจะใช้เป็นสถานที่ลงโทษคนที่ขัดใจแต่แท้ที่จริงแล้วนางปีศาจจิ้งจอกเพียงต้องการใช้สิ่งเหล่านี้เอาไว้ลิ้มลองเนื้อมนุษย์เท่านั้นจนกระทั่งถึงวันที่นางตาจีคิดแผนจะกำจัดเจียงจือหยาได้แล้วโดยเธอเนี่ยนะครับได้ทำการวาดภาพอาคารที่มีชื่อว่าหอสุขสันต์ขึ้นมาอย่างสวยงามปราณีตเพื่อไปเสนอให้พระเจ้าโจวหวังสร้างมันขึ้นมาพร้อมกับอ้างว่าหากสร้างสำเร็จ
เหล่าเซียนจะมาปรากฏตัวและแสดงความเคารพต่อพระเจ้าโจ้หวังอย่างแน่นอนและงานนี้คนที่จะควบคุมการก่อสร้างได้ดีที่สุดก็เห็นจะมีเพียงแค่เจียงจื่อหยาเท่านั้นทันทีที่เจียงจื่อหยาได้รับคำสั่งเนี่ยนะครับเขาก็รู้ชะตากรรมของตนเองในอนาคตทันทีเจียงจื่อหยาจึงเขียนจดหมายฉบับหนึ่งให้กับปีกันเพื่อช่วยเหลือปีกันจากชะตากรรมอันโหดร้ายที่รอเขาอยู่ในอนาคตหลังจากนั้นเจียงจื่อหยาก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโจ้หวังเพื่อปฏิเสธหน้าที่พร้อมกับพูดตักเตือนและต่อว่าพระเจ้าโจ้หวังด้วยทำให้พระเจ้าโจ้หวังรู้สึกโมโหก็เลยออกคำสั่งให้จับเจียงจื่อหยาไปประหารชีวิตแต่เจียงจื่อหยาเนี่ยไม่ยอมนะครับเขาพยายามวิ่งหลบหนีออกไปจากวังหลวงจนกระทั่งไปถึงสะพานก้าวมังกรเจียงจื่อหยาก็กระโดดลงน้ำแกล้งทำเป็นฆ่าตัวตายแต่แท้ที่จริงแล้วเขาได้ขี่เมฆวารีใต้ผิวน้ำเอาตัวรอดและหนีไปจนถึงเมืองฟินิกซ์หรือเมืองฉีซานเมืองหลวงของแคว้นซีฉีตามชะตาฟ้าลิขิตได้อย่างปลอดภัยและด้วยเหตุที่เจียงจื่อหยาได้หนีไปแล้วพระเจ้าแคว้นเหนืออย่างฉงโหฮูก็เลยได้รับหน้าที่เข้ามาดูแลการก่อสร้างหอสุขสันต์แทนฉงโหฮูเนี่ยนะครับเป็นคนที่โหดร้ายไม่สนใจใครเขาเร่งการก่อสร้างโดยการเกณฑ์ประชาชนมากมายในเมืองเฉาเกอให้มาสร้างหอคอยกันอย่างโหดเหี้ยมจนประชาชนหลายครัวเรือนจะต้องพากันลี้ภัยหนีไปหาความสงบยังแคว้นซีฉีอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้นะครับแคว้นซีฉีก็ถูกดูแลโดยโปอี้เขาลูกชายของจีซางที่ตอนนี้ถูกกักตัวเอาไว้ในเมืองหลวงเพราะได้ไปทำนายการล่มสลายของราชวงศ์ซางเอาไว้โปอี้เขาที่รอพ่อเดินทางกลับเมืองมาอย่างยาวนานกว่า7 ปีเขาจึงฝากบ้านเมืองให้กับจีฟ้าน้องชายของเขาให้ดูแลชั่วคราวแล้วออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโจ้หวังที่เมืองหลวงและไถ่โทษให้กับบิดาด้วยการมอบของวิเศษล้ำค่า3 อย่างให้อันได้แก่รถ7 หอมพรมส่างเมาและก็ลิงเผือกหน้าขาวซึ่งระหว่างที่ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินนี้เองแหละครับความหล่อเหลาของโปอี้เขาก็ไปทำให้นางตาจีเกิดความหลงไหลนางปีศาจจิ้งจอกจึงพยายามบอกกับพระเจ้าโจ้หวังว่าโปอี้เขานั้นเก่งกาจเรื่องการเล่นกู่ฉินมากก็เลยอยากให้เขามาสอนเธอเล่นเป็นการส่วนตัวโปอี้เขาจึงได้รับหน้าที่มาสอนตาจีและระหว่างการเรียนการสอนนี้เองล่ะครับนางปีศาจตาจีก็พยายามยั่วยวนชายหนุ่มให้มาร่วมหลับนอนกับเธอจนโปอี้เขาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจจัดการต่อว่านางตาจีไปชุดใหญ่ทำให้ตาจีเนี่ยโกรธมากหันกลับไปกลั่นแกล้งโปอี้เขาแทนโดยการสั่งให้เขาเล่นกู่ฉินแสดงความภักดีต่อหน้าพระเจ้าโจ้หวังพร้อมกับให้ลิงหน้าขาวมาเต้นประกอบเพลงกู่ฉินด้วยเมื่อการแสดงเริ่มขึ้นลิงหน้าขาวที่มีความสามารถมองเห็นร่างจริงของปีศาจได้พอเจ้าลิงหน้าขาวได้เห็นนางตาจีเนี่ยมันก็กระโดดใส่นางตาจีทันทีเลยนะครับแต่โชคดีที่พระเจ้าโจ้หวังเหวี่ยงหมัดไปสังหารเจ้าลิงเอาไว้ได้ก่อนซึ่งนางปีศาจตาจีเนี่ยก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่เธอแค่ต้องการจะให้ลิงเนี่ยเข้ามาทำร้ายเธอเพื่อที่จะใส่ร้ายว่าโปอี้เขาพยายามสอนลิงให้มาทำร้ายเธอแม้โปอี้เขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอธิบายความบริสุทธิ์ของตัวเองแต่ทว่านางตาจีก็ไม่ยอมหยุดพยายามบอกให้โปอี้เขาเล่นกู่ฉินอีกรอบเพื่อพิสูจน์ความภักดีแต่โปอี้เขาก็ไม่ทนอีกต่อไปเขารังเกียจตาจีเข้ากระดูกดำโปอี้เขาจึงจัดการเล่นเพลงประณามความชั่วช้าของตาจีพร้อมกับปล่อยดาบแหลมคมที่ซ่อนเอาไว้ในกู่ฉินให้พุ่งออกไปฆ่านางซะแต่นางตาจีเนี่ยก็หลบได้นะครับกลายเป็นว่าโปอี้เขาต้องถูกจับตัวไปประหารเพราะพยายามทำร้ายตาจีผู้เป็นฮองเฮาด้วยการตอกตะปูยึดร่างเอาไว้กับแผ่นไม้แล้วถูกเฉือนเนื้อออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นจนตายนอกจากนี้นะครับเนื้อของเขาจำนวน3 ชิ้นยังถูกนำไปทำเป็นขนมเปี๊ยะเพื่อหลอกให้จีซางผู้เป็นพ่อได้กินโดยอ้างว่าเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเป็นบุคคลธรรมดาไม่เป็นอันตรายต่อเมืองหลวงเมื่อจีซางรู้ว่าลูกชายของเขาตายอย่างโหดเหี้ยมไปแล้วเขาก็จำใจกินขนมเปี๊ยะนั้นเข้าไปด้วยหัวใจที่แตกสลายเพื่อที่จะทำให้พระเจ้าโจ้หวังได้รู้ว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่ได้มีพิษภัยอะไรและก็ยอมปล่อยตัวเขาให้กลับเมืองไปได้ในที่สุด
แต่ทว่าเฟยจ้งและโหยวหุนสองขุนนางจอมคดเนี่ยนะครับก็ยังไม่เชื่อใจเพราะกลัวว่าจีซางจะกลับมาก่อกบฏเฟยจ้งและโหยวหุนจึงแนะนำให้พระเจ้าโจวหวังกักตัวเขาเอาไว้เช่นเดิมก็เลยมีแค่ทหารที่ติดตามโป๋อี้เข่ามาเท่านั้นแหละครับที่หลบหนีกับเมืองฉีซานไปได้และก็ไปบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แก่ซานอี้เซิงที่ปรึกษาแห่งแคว้นซีฉีได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นซานอี้เซิงเนี่ยโกรธมากเลยนะครับรีบส่งตัวแม่ทัพให้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าขนทองจำนวน10,000ชั่งเข้าไปติดสินบนให้เฟยจ้งกับโหยวหุนเพื่อที่จะให้ทั้งสองหว่านล้อมพระเจ้าโจวหวังให้ยอมปล่อยตัวจีซางกลับเมืองและทอง10,000ชั่งนี่แหละครับก็สามารถทำให้2เสนาบดีพลิกลิ้นได้ยอมไปขอให้พระเจ้าโจวหวังปล่อยตัวจีซางจนสำเร็จจีซางจึงถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระและในค่ำคืนฉลองเพื่อเป็นเกียรติให้แก่จีซางก่อนจะกลับแคว้นซีฉีนั้นหวงเฟยฮูผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เห็นว่าพระเจ้าโจวหวังนั้นเป็นคนที่เปลี่ยนใจไปมาง่ายตามคำของคนอื่นหวงเฟยฮูจึงแนะนำให้จีซางรีบหนีออกจากวังหลวงไปทันทีจีซางจึงได้ขี่ม้าแอบหนีออกจากเมืองเฉาเกอไปตอนนั้นเมื่อเฟยจ้งและโหยวหุนได้รู้เรื่องเขาก็เห็นว่าจีซางกลับแคว้นไปโดยที่ไม่ทำตามธรรมเนียมทั้งสองจึงส่งทหารทั้งกองทัพให้ไปตามจับเขาทันทีขณะที่จีซางหนีมาถึงด่านลิ้นถงทหารมากมายก็ไล่ล่าเขามาติดตอนนี้เองล่ะครับหยุนจงจือปรมาจารย์แห่งเมคาบนเขาจงหนานก็รับรู้ว่าจีซางต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนจีเขาจึงเรียกเหลยเจิ้นจือเด็กผู้มากับสายฟ้าลูกชายบุญธรรมของจีซางให้ไปทำภารกิจช่วยเหลือพ่อแต่ก่อนจะไปนั้นหยุนจงจือก็ได้สั่งให้เขาไปหาอาวุธที่หน้าผาเสือซะก่อนเหลยเจิ้นจือจึงรีบไปยังหน้าผาเสือแต่พอไปถึงเนี่ยนะครับเขากลับไม่เจออาวุธอะไรเลยเห็นก็แต่ผลไม้แปลกๆสีแดงสด2 ลูกที่น่ากินมากๆเท่านั้นด้วยความหิวเนี่ยแหละครับเหลยเจิ้นจือจึงหยิบเอาผลไม้แปลกนั้นมากินโดยที่ไม่รู้เลยว่าผลไม้นั้นเป็นผลไม้วิเศษทันทีที่เขากินมันเข้าไปร่างกายของเหลยเจิ้นจือก็มีปีกงอกออกมามีเขี้ยวเงินและก็ผมแดงยาวงอกออกมาก่อนที่เขาจะรีบบินหนีกลับไปหาอาจารย์ด้วยความตกใจแต่ทว่าหยุนจงจือผู้เป็นอาจารย์ที่เห็นดังนั้นเนี่ยกลับดีอกดีใจนะครับก่อนจะทำการมอบกระบองทองคำให้กับเหลยเจิ้นจือพร้อมกับเขียนอักษรเอาไว้ที่ปีกขวาว่าลมและก็เขียนอักษรที่ปีกซ้ายว่าฟ้าร้องซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับมันทำให้เหลยเจิ้นจือสามารถบินทะยานไปมาบนท้องฟ้าได้ตามใจนึกหลังจากที่เหลยเจิ้นจือมีอาวุธและมีพลังมหาศาลขึ้นมาแล้วเด็กชายผู้มากับสายฟ้าก็บินไปช่วยจีซางที่ด่านลิ้นถงอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงเหลยเจิ้นจือก็ใช้กระบองของเขาฟาดเอาฟ้าผ่าภูเขาให้แตกเป็น2 ซีกทำเอาเหล่าทหารทั้งหมดพากันหวาดกลัวจนต้องรีบถอยกลับเมืองไปเมื่อไล่ทหารเรียบร้อยแล้วเหลยเจิ้นจือก็ให้พ่อเนี่ยขี่หลังของตนแล้วก็พาพ่อบินไปส่งจนถึงเมืองฉีซานแคว้นซีฉีได้อย่างรวดเร็วลูกชายทั้งหมดของจีซางเนี่ยนะครับก็ออกมายืนต้อนรับพ่อกลับบ้านอย่างพร้อมเพรียงจีซางก็ได้แต่ร่ำให้ด้วยความดีใจเมื่อได้เห็นหน้าลูกๆครบทุกคนแต่ไม่มีโป๋อี้เขาจีซางเนี่ยเสียใจมากเลยนะครับที่ตนเองได้กินเนื้อของลูกเข้าไปทันใดนั้นล่ะครับจีซางก็ไอและอาเจียนเอาชิ้นเนื้อของโป๋อี้เขาทั้ง3 ชิ้นออกมาและชิ้นเนื้อทั้งหมดนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นกระต่าย3 ตัวแล้วกระโดดจากไปในที่สุดซึ่งมันก็คือสัญญาณของการจากลาอย่างสงบของโป๋อี้เขานั่นเองครับหลังจากที่จีซางกลับมาครองแคว้นซีฉีเช่นเดิมแล้วซานอี้เซิงและแม่ทัพใหญ่หนานกงกัวก็พยายามยุยงให้จีซางบุกเมืองเฉาเกอทันทีเพื่อกอบกู้ความสงบสุขและทวงคืนความยุติธรรมสู่แผ่นดินแต่จีซางเนี่ยนะครับไม่ต้องการจะก่อกบฏแม้กษัตริย์จะเป็นคนที่โหดเหี้ยมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาของสงครามซึ่งจีซางเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะทุกคนเขาได้สร้างหอเทพพยากรณ์ขึ้นมาเพื่อใช้ทำนายภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในอนาคตซึ่งระหว่างการก่อสร้างนี้เองล่ะครับจีซางก็ได้ฝันเห็นพยัคฆ์หน้าขาวที่มีปีกมาบินอยู่ในแคว้นซีฉีตลอดทั้งคืน
เมื่อเขาตื่นขึ้นเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้กับทุกคนฟังที่ปรึกษาซานอี้เซิงจึงทำนายว่าอีกไม่นานขุนนางมากความสามารถจะมายังแคว้นซีฉีคำทำนายนี้เองแหละครับทำให้จีซางดีใจมากเขาสั่งเตรียมการต้อนรับขุนนางผู้นั้นอย่างดีไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามนอกจากนี้นะครับเขายังได้ส่งขบวนทหารออกไปตามหาชายคนดังกล่าวอยู่เรื่อยๆด้วยจนในที่สุดนะครับจีซางก็ได้มาพบกับเจียงจือหยาที่กำลังนั่งตกปลาอยู่ที่ริมลำธารพานซีอย่างสงบจีซางเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าเขาคือพยัคฆ์เหินฟ้าในความฝันแน่ๆจีซางก็เลยเชิญให้เจียงจือหยาเข้าไปรับตำแหน่งเป็นอัครเสนาบดีแห่งแคว้นซีฉีนับตั้งแต่บัดนั้นและเจียงจือหยาเนี่ยแหละครับก็จะกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในการวางแผนนำทัพสวรรค์เพื่อโค่นล้มราชวงศ์ซางต่อไปในอนาคตนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของห้องศิลป์มหาเทพกำเนิดตอนที่2ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย